รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยททบ 5 ร่วมกับ Grand Audition View ปันยิ้มเสนอรายการร้อยเรื่องราววาไรตี้สนับสนุนรายการโดยร้านอาหารคุณสาหร่ายจังหวัดชุมพรความสะดวกสบายของท่านคืองานบริการของเราให้คุณได้หายใจอีกครั้งด้วยสินเชื่อจากธนาคารออมสินธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคมทอส. Beyond Housing Bank มากกว่าการปล่อยกู้คือเพื่อนคู่คิดเรื่องบ้านเพราะเมืองไทยน่ารักเราอยากชวนคนที่เรารักไปเที่ยวเมืองไทยน่ารักจังเลยครับสุขทันทีที่เที่ยวไทยอยากจะชวนคนที่เรารักสวัสดีค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการร้อยเรื่องราววาไรตี้ค่ะเราพบกันเป็นประจำทุกเช้าวันอาทิตย์เวลาเดิม 6 นาฬิกาโดยประมาณทางททบ 5 เช่นเคยนะคะคุณผู้ชมคะอย่างที่เห็นด้านหลังนี้นะคะต้องบอกว่าน่าชื่นชมมากนะคะสำหรับสถาปัตยกรรมเมืองไทยในทุกสถานที่นะคะถ้าหากว่าคุณผู้ชมได้เดินทางไปในแต่ละแห่งเนี่ยจะเห็นว่าฝีมือคนไทยเนี่ยไม่แพ้ชาติใดในโลกจริงๆค่ะและสำหรับวันนี้นะคะรายการของเราก็ยังคงนำสิ่งที่น่าสนใจมาฝากกับคุณผู้ชมเช่นเคยจะมีอะไรที่น่าสนใจบ้างไปรับชมกันเลยค่ะสวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงดวงกมลแอบขับแว่นวันนี้หนูจะรับหน้าที่เป็นไกด์พาทุกท่านมาเที่ยวจังหวัดสระบุรีบ้านหนูกันนะคะสระบุรีเป็นเมืองแห่งพระพุทธบาทและธรรมกายธาตุอุดมสมบูรณ์มากค่ะตอนนี้เราอยู่ที่หอมนสิการเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมด้านในมีงานศิลปะและจริยธรรมที่งดงามมากค่ะอย่าลืมมาเที่ยวกันนะคะตอนนี้หนูพาทุกคนมาอยู่ที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกสามหลานภาพที่เห็นตรงหน้าคือน้ำตกหินปูนขนาดใหญ่ที่มีสายน้ำไหลบ่าลดหลั่งลงมาตามลานหินกว้างบรรยากาศลมลื่นและมีเสียงน้ำตกน้ำก้องช่วยให้รู้สึกสดชื่นมากๆเลยค่ะอย่าลืมแวะมาเที่ยวกันนะคะตอนนี้หนูอยู่ที่วัดพระพุทธแสงธรรมค่ะไฮไลท์ของที่นี่คือมหาอุโบสถโดมยักษ์ทรงบาทคว่ำสีเงินประกายที่งดงามแปลกตาภายในจะจิตฐานองค์พระพุทธรูปปางกระทงปริศนาสีขาวล้วนองค์ใหญ่นอกจากนี้สระบุรียังมีสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญไม่ว่าจะเป็นวัดพระพุทธบาทราชมหาวิหารที่มีมณฑปทองธรรมอันวิจิตรอลังการหรือจะไปแคมปิ้งรับลมเย็นๆชมวิวทุ่งหญ้าสะท้อนผืนน้ำที่ศูนย์ศึกษาธรรมชาติสิโคตโป่งโก้นเศร้าก็น่าตื่นตาตื่นใจและคุ้มค่ากับการมาเยือนมากๆเลยค่ะหนูขอบคุณการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยที่เปิดโอกาสให้คนทุกเพศทุกวัยทุกสภาพร่างกายสามารถเข้าถึงไปท่องเที่ยวได้อย่างสะดวกสบายหนูจะเป็นคาโกเชตัวน้อยๆที่จะทำหน้าที่ได้ดีที่สุดเพื่อให้ท่านรู้จักจังหวัดสระบุรีให้มากขึ้นขอบคุณค่ะเมื่อเร็วๆนี้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานกาญจนบุรีจัดงานแกงป่ากับกาแฟภายใต้โครงการเสน่ห์ไทย Feel All the Feelings หยิบยกเรื่องราวของแกงป่าอาหารพื้นถิ่นจับคู่กับกาแฟเครื่องดื่มที่ตอบโจทย์สไตล์คนรุ่นใหม่มานำเสนออัตลักษณ์และเสน่ห์ของพื้นที่ดึงดูดให้นักท่องเที่ยวได้มาสัมผัสประสบการณ์พิเศษร่วมกันจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยก็จะมีในเรื่องของอาหารที่โดดเด่นมากที่สุดเลยก็คือเมนูแกงป่าค่ะมีรสชาติที่เผ็ดร้อนจัดจ้านมากแล้วก็
ลักษณะเท็กเจอร์เขาก็คือน้ำขลุกขลิค่ะในเรื่องของเครื่องดื่มค่ะเมนูกาแฟกาญจนบุรีเป็นอีกสถานที่หนึ่งที่ปลูกกาแฟได้ผลผลิตดีค่ะถือว่าเป็นพืชเศรษฐกิจดาวรุ่งที่กำลังพุ่งแรงมากเลยผลผลิตไม่พอขายนะคะในแต่ละปีทางสำนักงานได้รวบรวมร้านกาแฟในเมืองกาญแล้วได้ถึง200กว่าร้านด้วยกันก็จะมีความแตกต่างมีสไตล์ของตัวเองก็เลยมารวมกันอยู่ในงานแกงป่าและกาแฟค่ะตลอด3วันของการจัดงานได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวเข้าร่วมงานอย่างต่อเนื่องโดยกาญจนบุรีมีความหลากหลายของแหล่งท่องเที่ยวมีสถานที่รองรับด้านท่องเที่ยวเชิงสุขภาพอย่างคำแสน River Square Spa and Wellness Resort เชื่อมโยงธรรมชาติและศาสตร์การแพทย์แผนไทยประยุกต์สร้างสรรค์เส้นทางสุขภาวะมีกิจกรรมธรรมชาติบำบัดและการปรุงอาหารตามท่าเจ้าเรือนอย่างน่าสนใจแหล่งท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมอย่างมากคือ Safari Park มีกิจกรรมให้นักท่องเที่ยวได้สัมผัสกับสัตว์อย่างใกล้ชิดสร้างความสนุกตื่นเต้นและเพลิดเพลินไปพร้อมๆกันได้ซึมซับความน่ารักของสัตว์ป่าเพื่อส่งเสริมให้ทุกคนเข้าใจธรรมชาติของสัตว์มากยิ่งขึ้นหากมาเป็นหมู่คณะหรือครอบครัวแนะนำกับการนั่งรถไฟจิ๋วที่เทรนทาวน์555ช่วยสร้างความผ่อนคลายได้เช่นกันและไฮไลท์กับผลไม้ขึ้นชื่อของกาญจนบุรีคือทุเรียนทองผาภูมิที่ได้รับรอง GI นอกจากรสชาติละมุนแล้วความโดดเด่นคือกลิ่นไม่ฉุนออกผลผลิตในช่วงเดือนพฤษภาคมถึงเดือนมิถุนายนของทุกปีท่องเที่ยวกาญจนบุรีเที่ยวใกล้เที่ยวได้ทุกวันองค์การจัดการน้ำเสียสร้างมาตรฐานใหม่ของการพัฒนาเมืองอย่างยั่งยืนเปิดตัวนวัตกรรมศูนย์บริหารจัดการคุณภาพน้ำองค์การบริหารส่วนตำบลเจดีย์หักจังหวัดราชบุรีออกแบบระบบบำบัดน้ำเสียที่สามารถรองรับน้ำเสียได้ถึง 1,500 ลูกบาศก์เมตรต่อวันให้ซ่อนอยู่ใต้ดินโดยเนรมิตพื้นที่ด้านบนให้กลายเป็นสนามฟุตบอลหญ้าเทียมสำหรับเยาวชนและประชาชนในพื้นที่พร้อมจัดกิจกรรมปั้นแข้งจิ๋วหัวใจรักโลกสร้างสุขแก่ชุมชนเราก็พิสูจน์ได้เห็นแล้วนะครับว่าการจัดการน้ำเสียของเราเนี่ยเป็นการจัดการที่มีคุณภาพนะครับและไม่ส่งผลกระทบไม่มีมลภาวะกับพื้นที่รอบๆที่สำคัญยังเป็นการใช้ประโยชน์พื้นที่เพิ่มเติมให้กับคนที่ต้องการทำกิจกรรมด้วยทุกบ้านทุกคนทุกครัวใช้น้ำถ้าเกิดว่าต้นทางมันมีการจัดการที่ดีปลายทางที่จะจัดการน้ำเสียเนี่ยก็จะทำได้ง่ายขึ้นมีคุณภาพมากขึ้นและมีต้นทุนที่ถูกลงการจัดการน้ำเสียเนี่ยมันเริ่มต้นด้วยมือพวกเราทุกคนอยู่แล้วนะครับอจน.มุ่งเน้นนวัตกรรมที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมสร้างพื้นที่ให้เป็นแหล่งเรียนรู้กับนวัตกรรมบำบัดน้ำเสียใต้ดินเพื่อปลูกฝังการรักโลกให้สายน้ำกลับมาใสสะอาดก่อนคืนสู่ธรรมชาติอีกครั้งก้าวใหม่ภาคสหกรณ์ไทยเปิดตัวศูนย์ข้อมูลทางการเงินการบัญชีภาคสหกรณ์ไทย Co-op Financial Center เพื่อยกระดับภาคสหกรณ์ไทยสู่ยุคดิจิทัลได้รับเกียรติจากรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นประธานเปิดงานซึ่ง Co-op Financial Center จะช่วยยกระดับมาตรฐานและความเชื่อมั่นด้านการเงินการบัญชีด้วยการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีดิจิทัลในการกำกับดูแลภาคสหกรณ์เชิงรุกเสริมสร้างความโปร่งใสลดความเสี่ยงให้มีความมั่นคงและยั่งยืนในระยะยาวเราไม่ได้ละทิ้งสหกรณ์ไม่ว่าจะเป็นภาคไหนเราไม่ละทิ้งนะคะเรามองเห็นศักยภาพเรามองเห็นเพนพอยต์เรามองเห็นในปัญหาของทางสหกรณ์แล้ววันนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นที่พวกเราเนี่ยจะพยายามจับมือแล้วก็ทำงานบูรณาการร่วมกันระหว่างกรมด้วยเพราะว่ามันเป็นนโยบายหลักของทางท่านสุริยะด้วยค่ะที่เราอยากจะบูรณาการในการทำงานแล้วก็หาจุดในการแก้ไขปัญหาให้กับพ่อแม่พี่น้องสหกรณ์เกษตรกรไทยทั่วประเทศค่ะทั้งนี้เพื่อยกระดับประสิทธิภาพการดำเนินงานสร้างความเข้มแข็งให้ภาคสหกรณ์ไทยยั่งยืนต่อไปกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ร่วมกับภาคีเครือข่ายเปิดงานมหกรรมอยู่ดีเพื่อคนพิการและทุกคนอยู่ดีควบคู่กับการจัดสัมมนาวิชาการระดับชาติด้านคนพิการประจำปี 2569 เพื่อผลักดันแนวคิด Universal Design หรือการออกแบบที่เป็นสากลสร้างสังคมที่ทุกคนสามารถเข้าถึงและใช้ประโยชน์จากสิ่งอำนวยความสะดวกได้อย่างเท่าเทียมไม่ว่าจะเป็นคนพิการผู้สูงอายุหรือประชาชนทั่วไปที่ Impact เมืองทองธานีมีคนพิการอยู่ร่วมกันในงานนี้มีทั้งงานวิชาการมีนักปฏิบัติที่ดีและรวมไปถึงนวัตกรรมหลากหลายเลยครับไม่ว่าจะเป็น AI ไม่ว่าเป็นแอปพลิเคชันหรือว่าเป็นสิ่งประดิษฐ์ก็แล้วแต่ทำยังไงถึงนำมาใช้ประโยชน์ได้ต่อก็เชิญชวนครับ4 สิงหาครับมากันนะคะจะได้ดูว่างานวิจัยออกจากห้องแลบมาสู่พื้นที่สาธารณะแล้วมีอะไรน่าสนใจบ้างภายในงานจัดแสดงนิทรรศการและนวัตกรรมด้าน Universal Design และบูธกิจกรรมจากภาคีเครือข่ายซึ่งนำเสนอองค์ความรู้เทคโนโลยีและแนวทางการพัฒนาสภาพแวดล้อมที่เป็นมิตรต่อทุกคนบริษัทไทยฮอนด้าจำกัดร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเปิดตัวโครงการสพท.ไทยฮอนด้าปลุกพลังฝันสร้างถนนปลอดภัย Dream for Safer Roads เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้และปลูกฝังจิตสำนึกด้านความปลอดภัยทางถนนในกลุ่มเยาวชนไทยเปิดโอกาสให้นักเรียนทั่วประเทศร่วมพัฒนาและดำเนินกิจกรรมรณรงค์ในสถานศึกษาของตนเองน้องๆกลุ่มนี้นะกำลังเป็นช่วงวัยที่กำลังจะเติบโตนะแล้วก็ไปใช้ชีวิตในท้องถนนนะด้วยตัวคนเดียวเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะเราก็เลยให้น้องๆเนี่ยได้มีส่วน
ร่วมแล้วเราจะได้ปลูกฝังนะคะวัฒนธรรมการขับขี่ให้น้องๆกลุ่มนี้ค่ะเพื่อที่จะทำให้ประเทศไทยนะคะเสียชีวิตจากอุบัติเหตุนะคะลดน้อยลงไปเรื่อยๆค่ะ เด็กๆน้องนักเรียนที่ได้มาร่วมโครงการนี้ก็จะนำเอาประสบการณ์หรือว่าความรู้ตรงนั้นมาช่วยคิดวิเคราะห์แก้ปัญหาในการที่จะใช้ถนนอย่างปลอดภัยแล้วก็คนรอบข้างก็จะปลอดภัยด้วยนะคะโครงการ Dream for Safer Roads มุ่งพัฒนาเยาวชนเป็นต้นแบบด้านความปลอดภัยทางถนนเพื่อขับเคลื่อนสังคมไทยสู่ความปลอดภัยอย่างยั่งยืนเฉลิมพระชนมพรรษามหาสมัยเฉลิมชัยทศมินวิสิทธิศรีพระสงฆ์ไทยล้วนจงรักและภักดีน้อมชีวีเทิดพระองค์ทรงพระเจริญด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้าคณะกรรมการผู้บริหารพนักงานและลูกจ้างธนาคารออมสินLet's go มีแฟนแล้วมีแฟนหรือยังถ้ายังงั้นฉันเป็นให้เปล่ามีแฟนแล้วมีใครหรือยังถ้ายังลองให้ฉันเป็นเปล่าไปดิไปไปเที่ยวกันไปดิไปด้วยกันเธอไปด้วยกันสุขทันทีที่เที่ยวไทยสุขทันทีที่เที่ยวไทยต่อให้วันนี้ท้องฟ้าจะปรวนแปรเธอจะมีฉันที่พร้อมจะดูแลจะคอยเป็นลมเย็นๆว่าเธอทุกใจจะคอยแบ่งเบาเธอแบบนี้เพราะฉันยินดีทำให้เธอตลอดไปเราดูแลคุณทุกช่วงเวลาและอยู่เคียงข้างกันตลอดไปทอสทำให้คนไทยมีบ้านรู้ว่าคุณสาหร่ายห้องอาหารคุณสาหร่ายจังหวัดชุมพรจุดพักรถทัวร์สายใต้สินค้าโอท็อปของฝากมากมายบริการ24ชั่วโมงห้องน้ำสะอาดห้องละหมาดพร้อมห้องกาแฟสดที่จอดรถกว้างขวางเดินทางลงใต้อย่าลืมแวะห้องอาหารคุณสาหร่ายจังหวัดชุมพรแล้วท่านจะประทับใจไม่รู้ลืมความสะดวกสบายของท่านคืองานบริการของเราโทร077-547-223ถึง6ให้คุณได้หายใจอีกครั้งด้วยสินเชื่อจากธนาคารออมสินธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคมเฮ้ยหยุดได้แล้วมาช่วยกันอย่ามัวแต่เล่นกันนะเลอะเทอะหมดแล้วก็ดูยายพลอยสิดูพาฉันเดินเล่นเนี่ยทำไมเป็นคนพาฉันเดินเล่นก่อนเฮ้ยหยุดเถียงกันได้แล้วมาช่วยกันทำเถอะโอ้ยทำไมมันร้อนอย่างนี้เนี่ยอ้าวเนี่ยน่าทำมาพอดีเลยมาช่วยกันสานต่อโครงการอาหารกลางวันเร็วเข้าอุ๊ยโครงการอาหารกลางวันอะไรก็ไม่รู้ไร้สาระหีสกปรกงานแบบนี้เราไม่ทำหรอกไปห้างยังดีกว่าสมน้ำหน้าอยากขยันกันนักทำไมทำแบบนี้ล่ะเราอุตส่าห์ฝึกกันมาตั้งนานนิสัยไม่ดีเลยไม่เป็นไรเราอดทนหน่อยปลุกไม่ได้ความโกรธไม่ใช่ผักตัวหรอกนี่ไม่ต้องไปสนใจมันหรอกเราไปกันดีกว่าหมอรับความโกรธไม่ได้ช่วยให้ผักโตหรอกเยอะพวกเราทำกันต่อเถอะสวัสดีครับคุณป้าครับสวัสดีครับเด็กๆทุกคนครับสวัสดีครับคุณชายเบย์คุณชายทันไปเรียนตีกลองครับผมไม่อยากเรียนครับยังไงต้องเรียนแม่อุตส่าห์เสียเงินมาแล้วนะครับก็อย่าบอกพ่อแม่ผมสิครับใช่ครับเดี๋ยวผมซื้อขนมมาฝากผมขอไปร้านค้าก่อนนะครับไม่ได้ไปเรียนเดี๋ยวนี้ไปเลยไปมาไปดิมาเรียนเลยมาเลย
ำท่าจะหนีแน่นอนตรงนี้มาไปมาอันเน่อย่ามาลุกขึ้นเร็ว ลุกเลยลุกเลยไปเรียน มาไปเอาไปไม่ใจเย็นไม่ใจเย็น ไปเลยโอ้ย ครูปนาย สวัสดี กา ค่ะ แฟกัน โอ้นี่แหละครับได้มาแล้วโอ้ยดี เป็นไงบ้าง นี่เราจะปล่อยเด็กไว้อย่างนี้ไม่ได้นะครับ ทำไมอ่ะ เด็กๆไม่ตั้งใจเรียนเลยครับ ครูบาก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันครูปนาย เด็กสมัยนี้มันไม่ค่อยเชื่อฟังเลยอ่ะ ผมคิดออกแล้วครับ เด็กๆครับรู้ไหมครับว่าพ่ออยู่วร9นะครับทรงงานหนักมากตลอด70 ปีนะครับลุยป่าตากแดดตากฝนบางที่รถไปไม่ถึงนะครับพระองค์ก็เสด็จไปนะครับและบางที่นะครับทหารไม่เคยไปพระองค์ก็เสด็จไปเหมือนกันนะครับ ใช่ค่ะท่านเคยรับสั่งว่าขันติบารมีเป็นพื้นฐานของความดีทั้งหมดอย่างพระมหาชนกว่ายน้ำอยู่ในมหาสมุทร7 วัน 7 คืนโดยไม่เห็นฝั่งยังไม่ลดละความเพียร พระบารมีแผ่ปกเกล้าชาวประชาทุกท้องที่เมื่อพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเสด็จพระราชดำเนินทรงประกอบพระราชกรณียกิจต่างๆเพื่อปัดทุกข์บำรุงสุขแก่พระสงฆ์นิกรทุกหนแห่ง เราให้เธอนะเนร่าขันติทำให้เราเข้าใจว่าความโกรธมันร้อน แต่ความเมตตามันเย็นเอาไปสิ คนดีสำคัญที่สุดแล้ว ความดีไม่มีวันตาย ใช่ไหม สำนักงานการวิจัยแห่งชาติหรือวช.ร่วมกับสมาคมกีฬาเครื่องบินจำลองและวิทยุบังคับจัดการแข่งขันกีฬารายการหนูน้อยเจ้าวิหารโดรนมิชชั่นสนามคัดเลือกสนามที่ 3 ชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวประจำปี 2569 จัดขึ้นที่หอประชุมโรงเรียนคำเขื่อนแก้วอำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธรระหว่างวันที่ 18-19 กรกฎาคม 2569 ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ได้รับการตอบรับอย่างดียิ่งนะคะจากน้องๆหลากหลายสถาบันหลากหลายโรงเรียนเดินทางไกลมาจากหลายภูมิภาคทั้งภาคตะวันออกเฉียงเหนือเองนะคะทั้งในส่วนภูมิภาคอื่น สมาคมกีฬาเครื่องบินจำลองและวิทยุบังคับนำความรู้ด้านอากาศยานไร้คนขับส่งเสริมและสนับสนุนการพัฒนาศักยภาพเยาวชนด้านการบินโดรนควบคู่กับการประยุกต์ใช้ปัญญาประดิษฐ์ AI ในมิติด้านการแข่งขันกีฬาอันจะเป็นรากฐานสำคัญในการต่อยอดสู่การเป็นนักประดิษฐ์นักวิจัยและนวัตกรรุ่นใหม่ที่มีคุณภาพพร้อมร่วมขับเคลื่อนการพัฒนาประเทศด้านวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมในอนาคตโดยเฉพาะรอบนี้เป็นรอบคัดเลือกรอบสุดท้ายนะครับที่เราจะชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในแชมป์เลยนะครับผลการคัดเลือกสนามคัดเลือกที่ 3 ประเภทปีกหมุนประลองปัญญาภารกิจทิ้งสัมภาระได้แก่ทีมกิฟเต็ดเคซีหนมจีบซาลาเปาจากโรงเรียนคำเขื่อนแก้วชนุปถัมภ์จังหวัดยโสธรประเภทยุทธวิธีการยิงลูกโป่งได้แก่ทีมดบ3จากโรงเรียนดงหลวงวิทยาจังหวัดมุกดาหารและประเภทปีกหมุนประลองทักษะการยิงเป้าลูกดอกคือทีมไม่บอกจากโรงเรียนคำเขื่อนแก้วชนุปถัมภ์จังหวัดยโสธรเป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้กับนักเรียนลูกๆนักเรียนไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนคำเขื่อนแก้วชนุปถัมภ์หรือโรงเรียนที่อยู่นารอบๆบริเวณแห่งนี้ให้เขามีความรู้สึกว่าเขามีความต้องการเรียนรู้ซึ่งทุกทีมแต่ละประเภทจะเข้าสู่การชิงชนะเลิศชิงถ้วยพระราชทานต่อไปส่วนสนามคัดเลือกสนามที่ 4 จะมีขึ้นในเดือนสิงหาคมนี้ที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา เราให้เธอนะเนร่าขันติทำให้เราเข้าใจว่าความโกรธมันร้อนแต่ความเมตตามันเย็น สมาคมกีฬาเครื่องบินจำลองและวิทยุบังคับจัดการแข่งขันกีฬารายการหนูน้อยเจ้าวิหารโดรนมิชชั่นสนามคัดเลือกสนามที่ 4 ชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวประจำปี 2569 จัดขึ้นที่หอประชุมโรงเรียนคำเขื่อนแก้วอำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธรระหว่างวันที่ 18-19 กรกฎาคม 2569 ค
ข้าวคาร์บอนต่ำคือแนวทางการทำนาวิถีใหม่ที่มุ่งลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกตลอดทั้งกระบวนการผลิตตั้งแต่การเตรียมดินการจัดการน้ำกับเทคนิคการแกล้งข้าวหรือทำนาเปียกสลับแห้งการใช้ปุ๋ยอย่างแม่นยำการจัดการตอสั่งโดยไม่เผาไปจนถึงการจัดการหลังเก็บเกี่ยวเพื่อให้ได้ข้าวคุณภาพดีซึ่งนอกจากจะช่วยเซฟโลกแล้วยังช่วยลดต้นทุนและเพิ่มคุณภาพผลผลิตให้สูงขึ้นกลุ่มข้าวชาวนาร่วมใจของจังหวัดปทุมธานีเนี่ยนะครับมีสมาชิกทั้งหมด300 กว่ารายไอเดียของการเกิดกลุ่มชาวนาร่วมใจเนี่ยก็คือเรารวมศักยภาพที่มีอยู่ไม่ว่าจะเป็นสูตรข้าววิสาหกิจชุมชนแล้วก็เกษตรกรรายอื่นเข้ามาร่วมกันทำกิจกรรมเพื่อส่งเสริมให้เกิดศักยภาพสิ่งที่เกิดขึ้นในสิ่งเหล่านี้ทำให้เราเพิ่มผลผลิตในแต่ละไร่ในแต่ละพื้นที่ได้แล้วก็เราได้การสนับสนุนจากศูนย์วิจัยข้าวปทุมธานีเนาะเข้ามาให้การสนับสนุนในการรวมกลุ่มแล้วก็ทำกิจกรรมต่างๆตั้งแต่ส่งเสริมการปลูกใช้เทคโนโลยีที่เหมาะสมการเก็บเกี่ยวแล้วจะต้องดูแลรักษายังไงที่จะเอามาสีแล้วได้ข้าวคุณภาพดีแล้วก็หลังจากนั้นก็มีการทำคุณภาพข้าวว่าข้าวจะต้องมีการผ่าน GAP โรงสีผ่าน GMP HACCP จนกระทั่งได้มาตรฐาน Q จากกรมการข้าวแล้วก็ปัจจุบันก็ได้ตราสัญลักษณ์เรื่องของคาร์บอนต่ำแล้วก็มีการผลิตจำหน่ายสินค้าแล้วก็มีลูกค้าให้การสนใจเพราะว่าพอเราได้มาตรฐานหลายๆอย่างเนี่ยลูกค้าก็สนใจทั้งภายในและต่างประเทศผู้บริโภคยุคใหม่โดยเฉพาะตลาดต่างประเทศเริ่มให้ความสำคัญกับสินค้าที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมหลายประเทศเริ่มใช้มาตรการด้านคาร์บอนเป็นส่วนหนึ่งของเงื่อนไขทางการค้าทำให้ข้าวคาร์บอนต่ำไม่ใช่เพียงกระแสแต่คือมาตรฐานใหม่ของตลาดโลกแปลงนี้เป็นแปลงข้าวคาร์บอนต่ำใช้วิธีการเปียกสลับแห้งและใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดินกรมการข้าวให้การสนับสนุนท่อวัดน้ำอัจฉริยะโดยการดูผ่านมือถือเมื่อสิ่งแวดล้อมกลายเป็นจุดขายชาวนาไทยจึงไม่ได้ขายเพียงแค่เมล็ดข้าวแต่กำลังขายความรับผิดชอบต่อโลกผ่านทุกขั้นตอนการผลิตข้าวกรมการข้าวโดยศูนย์วิจัยข้าวปทุมธานีจึงเดินหน้าวิจัยและพัฒนาระบบการผลิตตั้งแต่การจัดการน้ำแบบเปียกสลับแห้งการลดการเผาฟางการใช้ปุ๋ยอย่างเหมาะสมไปจนถึงการบรรจุถุงเก็บข้อมูลคาร์บอนฟุตพริ้นท์ทั้งกระบวนการผลิตข้าวเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้ผู้บริโภคและยกระดับข้าวไทยสู่ตลาดมูลค่าสูงปัจจุบันนะคะเกษตรกรกลุ่มนี้นะคะได้รับฉลากคาร์บอนฟุตพริ้นท์จากอบก.มาติดบนผลิตภัณฑ์ข้าวของกลุ่มเกษตรกรจำนวน4ผลิตภัณฑ์ด้วยกันค่ะซึ่งฉลากคาร์บอนฟุตพริ้นท์นะคะที่กลุ่มนี้ได้รับนะคะถือเป็นฉลากกลุ่มแรกนะคะของเกษตรกรภาคกลางที่ได้รับฉลากคาร์บอนฟุตพริ้นท์ติดบนผลิตภัณฑ์ข้าวนะคะเปลี่ยนวิธีปลูกข้าวเพื่อโลกเปลี่ยนอนาคตข้าวไทยสู่ความพรีเมียมที่ยั่งยืนเพราะข้าวรักโลกไม่ใช่แค่ทางเลือกแต่คือทางรอดใหม่ที่ศูนย์วิจัยข้าวปทุมธานีกรมการข้าวพร้อมนำพาเกษตรกรไทยเติบโตอย่างยั่งยืนบนเวทีการค้าสากลเฉลิมพระชนมพรรษามหาสมัยเฉลิมชัยทศมินวิสิทธิศรีพระสงฆ์ไทยล้วนจงรักและภักดีน้อมชีวีเทิดพระองค์ทรงพระเจริญด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้าคณะกรรมการผู้บริหารพนักงานและลูกจ้างธนาคารออมสินLet's go มีแฟนแล้วมีแฟนหรือยังถ้ายังงั้นฉันเป็นให้เปล่ามีแฟนแล้วมีใครหรือยังถ้ายังลองให้ฉันเป็นเปล่าไปดิไปไปเที่ยวกันไปดิไปด้วยกันเธอไปด้วยกันสุขทันทีที่เที่ยวไทยสุขทันทีที่เที่ยวไทยรู้ว่าคุณสาหร่ายห้องอาหารคุณสาหร่ายจังหวัดชุมพรจุดพักรถทัวร์สายใต้สินค้าโอท็อปของฝากมากมายบริการ24ชั่วโมงห้องน้ำสะอาดห้องละหมาดพร้อมห้องกาแฟสดที่จอดรถกว้างขวางเดินทางลงใต้อย่าลืมแวะห้องอาหารคุณสาหร่ายจังหวัดชุมพรแล้วท่านจะประทับใจไม่รู้ลืมความสะดวกสบายของท่านคืองานบริการของเราโทร077-547-223ถึง6ให้คุณได้หายใจอีกครั้งด้วยสินเชื่อจากธนาคารออมสิน
ธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม เหตุการณ์ไฟไหม้โรงเบียร์ณลาดพร้าวมีผู้เสียชีวิตสูงถึง 35 รายและบาดเจ็บอีกเป็นจำนวนมากสะท้อนมาตรฐานความปลอดภัยของสถานประกอบการร้านเหล้าผับบาร์ที่ยังละหลวมอยู่ในปัจจุบันถึงเวลาที่เราจะต้องมียาแรงเนาะในการจัดการกับอันนี้เพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยสถานบริการที่จดทะเบียนเนี่ยทั้งประเทศนะครับมีแค่ 2,000 แห่งใครจะไปเชื่อกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส.จึงร่วมกับมูลนิธิสื่อเพื่อสุขภาวะเครือข่ายสื่อมวลชนขับเคลื่อนสุขภาวะเพื่อสังคมไทยยั่งยืนเครือข่ายองค์กรงดเหล้ามูลนิธิเด็กเยาวชนและครอบครัวเครือข่ายชุมชนลดปัจจัยเสี่ยงเครือข่ายสื่อสร้างสรรค์เพื่อการขับเคลื่อนสังคมและเครือข่ายสร้างเสริมสุขภาพเยาวชนเปิดเวทีถอดบทเรียนเพื่อสะท้อนมุมมองด้านความปลอดภัยของผู้ใช้บริการและนักท่องเที่ยวประเด็นเหล่านี้เนี่ยน่าจะถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องมาปฏิรูปหรือมาแก้กฎหมายต่างๆให้มันมีความครอบคลุมมากขึ้นนะครับต้องมีการปฏิบัติอย่างจริงจังในเรื่องของการตรวจและบังคับใช้กฎหมายนะครับครั้งแล้วครั้งเล่าที่เกิดเหตุไฟไหม้สถานบันเทิงสร้างความสะเทือนใจต่อคนทั้งประเทศเกิดข้อสงสัยต่อการบังคับใช้กฎหมายของเจ้าหน้าที่รัฐและปัญหาการจัดโซนนิ่งที่ไม่สอดคล้องกับบริบททางสังคมด้านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.เจริญชัยที่ปรึกษาสมาคมสุราท้องถิ่นไทยกล่าวว่าที่ญี่ปุ่นและไต้หวันหากผู้ใช้บริการอายุไม่ถึงเกณฑ์ดื่มแอลกอฮอล์จะไม่เข้าใช้บริการส่วนผับบาร์ไนท์คลับจะไม่เปิดบริการในย่านที่อยู่อาศัยอย่างเด็ดขาดถือเป็นค่านิยมที่ได้รับการปลูกฝังอย่างต่อเนื่องในกลุ่มของประชาชนที่เรานั่งดูข่าวอยู่ทุกวันอยู่ที่บ้านแล้วเรามีความสลดใจแล้วไม่อยากให้เกิดขึ้นกับลูกหลานหรือในอนาคตของเราเนี่ยเราก็ต้องออกมาช่วยกันเพราะฉะนั้นผมก็คิดว่าเรื่องของการแก้กฎหมายที่เป็นของประชาชนมันก็จะถูกผลักดันเข้าไปแล้วก็เกิดความสำเร็จในอนาคตได้ขณะที่นายธีระวัชรปราณีผู้อำนวยการเครือข่ายองค์กรงดเหล้ากล่าวว่าการกำหนดนิยามขอบเขตของสถานบริการและคล้ายสถานบริการจะเป็นกลไกสำคัญที่จะปิดช่องทางทุจริตเรียกรับผลประโยชน์ของเจ้าหน้าที่รัฐวิธีการในการที่จะบังคับใช้กฎหมายนะครับพนักงานเจ้าหน้าที่ควรจะเป็นใครนะเริ่มแต่การออกใบอนุญาตนะเกี่ยวข้องกับหน่วยงานไหนบ้างมานั่งดูกันสิ่งที่สำคัญก็คือต้องอาศัยการมีส่วนร่วมของประชาชนนะครับเพราะว่าเป็นกฎหมายจากภาคประชาสังคมอาจจะต้องรวบรวมรายชื่อหมื่นชื่อนะครับเพื่อที่จะเสนอเป็นกฎหมายของภาคประชาสังคมด้วยดังนั้นถึงเวลาแล้วหรือยังที่ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องจะช่วยกันปัดกวาดบ้านเมืองให้สะอาดโปร่งใสสถานประกอบการต้องจดทะเบียนให้ถูกต้องและดำเนินการตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดมีทางเดียวคือว่าต้องแก้กฎหมายอย่างจริงจังแล้วก็ให้มีภาคประชาชนเข้าไปมีส่วนร่วมในการแก้กฎหมายพรบสถานบริการเพื่อจัดการกับปัญหาทั้งระบบโดยเฉพาะการทุจริตคอร์รัปชันครับช่วงวิถีธรรมวิถีไทยสวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมยอดกวีมณีชัยครับวันนี้เรายังอยู่ที่อำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับมีเรื่องราวที่น่าสนใจต่อเนื่องจากตอนที่แล้วเราไปติดตามชมกันครับสนับสนุนโดยร้านสหกรณ์กลาโหมจำกัดซื่อตรงเป็นธรรมก้าวนำคุณภาพบริษัทเบฟเอ็นบียอนจำกัดบริษัท NL Group จำกัดบริษัท Green Energy Saving จำกัดสวัสดีคุณรอนครับสวัสดีครับ ครับก็วันนี้ต้องมาคุยกันต่อนิดนึงครับก็ในฐานะคนเมืองแปรคนหนึ่งนะครับการที่ได้เห็นทุกคนมาช่วยกันสร้างโบสถ์ด้วยกันนะครับเขาสร้างโบสถ์ด้วยกันทำบุญร่วมกันในการที่จะสร้างโบสถ์เนี่ยก็คือการเขาเรียกนะทำนุบำรุงพุทธศาสนานะครับสำหรับผู้ใจบุญทุกคนนะครับที่มีจิตศรัทธาคิดว่าการมาสร้างโบสถ์เนี่ยผมว่ามันได้บุญเยอะนะครับไม่ใช่เฉพาะรุ่นเราอยู่ไปอีกนานนะครับดังนั้นเนี่ยก็เลยถ้าเกิดว่ามีจิตศรัทธาคิดว่ามาช่วยเหลือชาวบ้านนะครับก็ต้องบอกว่าในชุมชนก็อาจจะไม่มีกำลังมากพอนะครับถ้าได้การช่วยเหลือจากทุกๆคนนะครับผมคิดว่าก็จะทำให้ศาสนาของเรานี่รุ่งเรืองมากขึ้นนะครับยังไงขอเชิญชวนทุกคนนะครับไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนนะครับถ้าได้เห็นวิดีโอชุดนี้นะครับก็เชิญชวนมาร่วมกันสร้างนะครับตอนนี้เราก็สร้างได้ประมาณ 30% แล้วก็ตั้งใจว่า
จะทำให้เร็วที่สุดนะครับแต่มันก็อยู่ที่กำลังทรัพย์นะครับเพราะว่าในหมู่บ้านก็ไม่ได้มีมากขนาดนั้นนะครับก็ขอเชิญชวนทุกคนครับ ครับท่านผู้ชมครับแหมถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญนะของวัดเลยครับแม้กระทั่งอุโบสถแห่งนี้นะครับยังไม่สำเร็จนะครับแต่วันเนี้ยนะเป็นวันสำคัญทางพุทธศาสนา เดี๋ยวจะเห็นบรรยากาศนะครับที่คนในหมู่บ้านนะครับแล้วก็คนใกล้เคียงย่านนี้นะมาเวียนเทียนกันนะครับก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นแล้วนะครับก็อยากจะฝากกับท่านผู้ชมนะครับช่วยกันร่วมสมทบทุนนะตามหมายเลขที่อยู่ข้างล่างนี้นะครับผมอยู่กับผู้ใหญ่บ้านครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับครับผู้ใหญ่แนะนำตัวสักนิดครับครับสวัสดีครับผมนายสมัยศรีดาหารครับเป็นผู้ใหญ่บ้านเมืองเฟกหมู่ที่4ตำบลยุทธศาสตร์ครับอำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์ครับก็คือคนในพื้นที่นี้เลยครับบ้านเกิดที่นี่เลยใช่ไหมครับครับแล้วก็ผู้ใหญ่อยากจะฝากอะไรกับท่านผู้ชมบ้างครับก็ฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับที่เดินทางผ่านหนองสี่นะครับเส้น24นะครับก็แวะนะครับมาเยี่ยมชมนะครับวัดบ้านเมืองเฟกของเรานะครับตำบลยุทธศาสตร์อำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับถึงวัดก็มีเนื้อที่ประมาณ20 กว่าไร่นะครับพระสงฆ์13 รูปนะครับเมชีอีก2 องค์นะครับฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องนะครับยังขาดหลายอย่างนะครับที่จะร่วมด้วยช่วยกันนะครับบำรุงถนอมพระพุทธศาสนานะครับไม่ว่าจะเป็นอุโบสถนะครับเพิ่งกำลังสร้างนะครับสถานที่นะครับภายในวัดก็ยังขาดอีกบางส่วนนะครับฉะนั้นก็ขอเรียนเตือนนะครับครับขอกราบนมัสการครับท่านที่ผมนั่งอยู่ตรงนี้นะฮะอันนี้คือสถานที่หนึ่งคือสถานที่อะไรเรียกว่าวิหารรวมใจเป็นสถานที่สวดมนต์ปฏิบัติได้ข่าวมีปฏิบัติด้วยปฏิบัติธรรมแล้วก็เทศกาลต่างๆนี่มีมาถือศีล 8กันด้วยครับศีล 8นี่ต้องมาช่วงไหนส่วนใหญ่จะมากันส่วนมากถ้าคนเขาว่างก็เข้าพรรษาแต่ก็ถ้าใครสนใจก็มาได้ตลอดครับณปัจจุบันก็กำลังดำเนินการเรื่องสร้างโบสถ์แล้วก็คือพุทธศาสนิกชนเนี่ยก็อาจจะมีทุนมาสมทบเราก็เป็นคนทำกันแล้วใช้ช่างอย่างอื่นมาไหมไม่เลยใช้พระทำอย่างเดียวนะครับนี่ครับถือว่านะใครที่เป็นช่างอยากจะบวชก็มาที่นี่นะมาช่วยกันทำมาสร้างวัดครับนะฮะถือว่าเป็นสิ่งว่าเลยสร้างบุญสร้างบารมีครับโดยความมุ่งมั่นปรารถนาทางวัดอยากจะให้โบสถ์นั้นสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะครับปัจจุบันนี้ก็ขอตั้งเป็นเสาอะไรขึ้นมาแล้วนะครับได้ 30-40% แล้วนะครับก็คิดว่าถ้าหากมีจิตศรัทธาก็มาช่วยกันนะครับฝากบอกบุญด้วยนะครับขอบคุณครับเรื่องการทำบุญเรื่องของโบสถ์ก็คือมันเป็นถาวรวัตถุเป็นที่สำหรับสงฆ์ประกอบศาสนกิจจะเป็นการลงอุโบสถบ้างเป็นทานบวชพระบ้างอย่างนี้นะครับเป็นสิ่งที่จำเป็นจะต้องมีในพระพุทธศาสนาแหละครับขอให้บุญทั้งหลายที่ท่านได้กระทำที่เป็นของขอให้เงินจงไหลนองมีทองไหลมาขอให้มีสติปัญญาเกิดประเสริฐแจ่มแจ้งดังแสงจันทร์ขอให้ฟันทั้งหลายท่านจงคงทนทุกในดวงกมลอย่าได้มาคุมมาขังขอให้มีความสุขเจริญพรทุกท่านด้วยเถิด สำหรับวันนี้รายการหมดเวลาลงแล้วต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนติดตามกันได้ใหม่นะคะทุกเช้าวันอาทิตย์เวลาเดิม 6 นาฬิกาโดยประมาณทางททบ 5 กับรายการรอยเรื่องราววาไรตี้สาระดีๆที่จะนำมาฝากกับคุณผู้ชมชมช่อง 5 อย่าลืมกดหมายเลข 5 นะคะสวัสดีค่ะ